ถ้าเพื่อนๆต้องการให้รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอไปอยู่ในข้อความแบบนี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆทำแบบง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพไปใส่ในข้อความกับ CapCut มือถือครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในคลิปนี้นะครับก็จะต้องมีคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการเอาไปไว้ในข้อความหรือว่ารูปภาพที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองครับเสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับอันดับแรกเราจะทำข้อความกันก่อนให้เพื่อนๆไปที่ Stock Video จากนั้นให้เลือกเป็นสีดำครับแล้วก็เพิ่มไปได้เลยครับในส่วนนี้เราจะมาดูก่อนนะครับว่า Stock Video นี้นะครับมีอัตราส่วนเท่าไหร่แล้วก็กดไปเลยนะครับเขาก็ยังไม่บอกนะครับผมก็จะกำหนดให้เป็น16:9เพื่อให้ใกล้เคียงกับคลิปวิดีโอที่ผมจะเอาไปทำนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกครับจากนั้นเราอยากจะได้ข้อความยาวสักกี่วินาทีตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถดึงที่ Stock Video ไปได้เลยครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็เอาประมาณ15วินาทีนะครับจากนั้นเราก็ไปเพิ่มข้อความกันกดกลับแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าไปที่คำว่าข้อความจากนั้นก็เพิ่มข้อความได้เลยครับผมแนะนำแบบนี้นะครับให้ข้อความที่มันไม่ต้องมีตัวหนังสือมากเพื่อเราจะเอาไปแทรกในคลิปวิดีโอให้มันดูแปลกตานั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า boy b o y เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกฟอนต์ได้เลยนะครับในตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกฟอนต์ที่มีความหนาค่อนข้างเยอะนะครับเราจะได้เห็นว่ามีอะไรที่อยู่ในข้อความนั่นเองนะครับจากนั้นผมก็ขยายให้ใหญ่ๆไปเลยลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องจากนั้นผมจะทำให้ข้อความนี้มันเต็มเลื่อนมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่าข้อความระยะยาวเขาก็จะดันข้อความนี้ยาวจนเต็มคลิปวิดีโอเลยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใส่แอนิเมชันให้กับข้อความก็แตะที่ข้อความแล้วเลื่อนมาด้านล่างจะมีคำว่าแอนิเมชันอยู่ให้เลือกเป็นลักษณะแบบวนนะครับเพื่อที่จะได้เล่นตลอดเวลาในคลิปนั่นเองครับซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างแบบวนที่ไม่มีคำว่าโปรเนาะเราจะได้ใช้งานได้ตลอดนั่นเองผมจะเอาแบบขยายตัวอักษรแล้วกันนะครับมาปึ๊บๆแบบนี้นะครับก็กำหนดความช้าความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ส่งออกคลิปวิดีโอนี้เพื่อไปเก็บไว้สำหรับการเอาข้อความใส่นั่นเองให้เพื่อนๆไปที่ด้านบนกำหนดความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเลือกใช้เป็น 1080 กับ 30 เฟรมเรทเสร็จแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นครับในส่วนแรกผมจะเอาวิดีโอไปใส่ในข้อความเหมือนกันครับผมก็ไปที่โปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอสมมุติเป็นคลิปนี้เสร็จแล้วก็กดที่เพิ่มครับเราจะเอาข้อความที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้มาใส่ให้ไปที่คำว่าภาพซ้อนเพิ่มโอเวอร์เลย์แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราทำไปครับเสร็จแล้วกดเพิ่มจากนั้นใช้2นิ้วนะครับขยายให้เต็มจอลักษณะแบบนี้หรือจะให้มันใหญ่กว่าก็ได้อย่าให้ข้อความมันหายไปแล้วกันนะครับจากนั้นให้ไปที่คำสั่งผสมแล้วเลือกคำว่ามืดขึ้นเห็นไหมครับวิดีโอจะไปอยู่ในข้อความแล้วใช้อย่างอื่นได้หรือเปล่าลองมาใช้ที่คำว่าสีไหม้ขอบมันก็จะออกเป็นเหมือนฟุ้งๆหน่อยหรือจะเป็นสีซีดตัวหนังสือจะเป็นสีขาวแต่ว่าพื้นหลังที่เป็นสีดำจะหายไปเราจะใช้ได้คำว่าเลื่อนและคำว่าเผาไหม้และก็คำว่ามืดขึ้นตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับว่าอยากจะใช้แบบไหนในตัวอย่างนี้ผมขอใช้เป็นมืดขึ้นเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับแล้วก็เลื่อนมาดูคลิปวิดีโอของเราถ้าสมมุติว่าข้อความมันเกินไปเราอยากจะได้วิดีโอให้มันเท่ากับข้อความเราก็แตะที่คลิปวิดีโอด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างหาคำสั่งที่มีที่ว่าคัดลอกมันก็จะต่อเนื่องไปเลยนะครับแบบนี้เสร็จแล้วพอมันเกินปุ๊บเราก็แตะที่คลิปวิดีโอด้านบนแล้วเลือกคำว่าแบ่งฉากส่วนที่มันเล็ดลอดหรือว่าเกินออกไปเราก็ลบไปได้เลยครับ
อาจจะเป็นแบบนี้ลองดูครับวิดีโออยู่ด้านหลังก็เล่นตามปกติเลยนะครับแล้วก็จะปรากฏข้อความที่มีวิดีโออยู่ด้านในนั่นเองครับอันนี้คือรูปแบบของการเอาคลิปวิดีโอไปใส่ในข้อความนะครับแล้วรูปภาพล่ะทำอย่างไรมาดูกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นโปรเจกต์ใหม่เลยแล้วกันนะครับไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็เลือกหมวดของรูปภาพนะครับผมจะใช้เป็นรูปภาพนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มครับในนี้ภาพมันเป็นลักษณะแนวตั้งอาจจะเป็น9:16เราอาจจะแตะที่รูปภาพนะครับแล้วก็ไปที่คำว่าแก้ไขแล้วก็หมุนนะครับให้มันมีลักษณะแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าอัตราส่วนมันยังเป็นแบบแนวตั้งอยู่เราก็สามารถมาปรับที่อัตราส่วนแล้วก็เลือกเป็น16:9แตะที่รูปภาพแล้วก็ขยายให้เต็มเลยนะครับปึ๊บแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องดึงภาพให้ยาวสักประมาณ15 ถึง 16 วิตามที่เราต้องการจากนั้นกดกลับแล้วไปเพิ่มภาพซ้อนครับเลือกเพิ่มโอเวอร์เลย์แล้วก็เลือกคลิปที่เราทำข้อความไปครับกดเพิ่มด้านล่างจากนั้นขยายให้เต็มจอหรือว่าขนาดใหญ่กว่าก็ได้แล้วก็ไปที่คำสั่งผสมเลือกมืดขึ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องก็จะได้ข้อความที่มีภาพอยู่ข้างในหรือว่าด้านหลังนั่นเองครับตรงนี้ถ้ามันเกินเราก็สามารถที่แตะแล้วก็ลดลงมาให้มันเท่ากับคลิปวิดีโอด้านล่างนั่นเองครับเมื่อเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเราก็ไปส่งออกกันครับซึ่งการส่งออกทั้งคลิปวิดีโอที่อยู่ในข้อความและก็รูปภาพที่อยู่ในข้อความทำเหมือนกันคือมากำหนดตรงนี้นะครับว่าอยากจะได้ความละเอียดเท่าไหร่รวมถึงอัตราเฟรมเรทเท่าไหร่เสร็จแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกได้เลยครับเดี๋ยวไปดูผลงานของทั้ง2 อย่างนะครับทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งที่อยู่ในข้อความครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพไปใส่ในข้อความของเพื่อนๆครับทำง่ายหรือเปล่าครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ